สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพ่อภาษาขอนแก่นนี่แล้วค่ะมาเฮามากินน้ำตกหมูนะคะเป็นสื่ออยู่ในตลาดปันสานนะคะเออนี่นะคะแล้วก็มีบักพริกกะเหรี่ยงนะคะบักเขือม่วงแล้วก็พริกนี่นะคะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผักอันนี้ด้วยนะคะอีกอย่างก่อนโหระพา เนาะโอเคนะคะโอเคข้าวเหนียวคือเกาค่ะข้าวเหนียว2 ห่อได้พี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนะคะเท่ากับมาเปิบข้าวเหนียวกันเลยค่ะพี่น้องอย่างที่หูกันก็คือสาวแก้มมักกินอันนี้แห้งขออภัยนะคะสำหรับหน้าสดนะคะหน้าสดขอพักหน้า1 วันนะคะนี่ค่ะลุยอืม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 โอ้โหอืมอืมอืมนี่ค่ะอืมข้าวเหนียวหอมๆนะคะอืมเนี่ยแบบน้ำตกหมูร้านนี้แซ่บค่ะอืมค่ะอืมแต่ของคงกินไปเลยอืมอืมเอาอีกเหรออืมได้ขอกินข้าวกันเลยปะกินมื้อหันหนึ่งแหมอืมอืมแป๊บหนึ่งนะครับฮะเห็นไหมไม่ฮะอืมอืมแม่ลืมเอาทิชชู่มาอืมค่ะอืมอืมแซ่บอีหลีค่ะน้ำตกหมูนะบางร้านบ่แซ่บเด้อบางร้านอืม
กินข้าวเหนียวย่ำแดงง่วงดีดีฮะอิ่มกับนางตากับสิย้อนจังซี่ล่ะหมูรสนุ่มดีจ้ะนะอ๋ออืมกินไปบ่ปากบ่บอกหนูจังแสบนะคะสาวคนกันกินขังทรายเด้อพี่น้องขังทรายลางงางลางงางมันเล่มผักเล่มแนวผักเนาะพอแซ่บมากแม่
เดือนหนาเดือนหนาสาวแก่นก็อายุ33แล้ว34พี่น้องเร็วเนาะเวลาเป็นเวลาแป๊บเริ่มบ่อยากนับอายุละของแล้วแซ่บ11 นาทีถ้าคนบ่กินเผ็ดคือจังสิให้เลยแล้วเนาะนี่ค่ะไปค่ะอิ่มแล้วค่ะ แต่ว่ากระสีเล่มต่อเด้ทุกวันนี้อาจจะบ่เล่มแต่ว่าจะกระสีจงไว้ถ้ากินอีกเนาะค่ะเนาะแล้วบัดที่นี่ก่อนสิล่าไปนะคะสาวขอนแก่นขอฝากน้ำปลาแดกสาวขอนแก่นใบน้ำค่ะขวดละ60 บาทตอนนี้กับมิโปร3 ขวด100เนาะแล้วก็สกินแคร์ของแบรนด์อีพร้อมนะคะไม่พร้อมส่งทุกตัวเลยผู้ใดที่ว่ามีปัญหาผิวเรื่องใดทักมาปรึกษาก่อนได้ค่ะทักมาปรึกษาบอสั่งซื้อว่าเป็นอย่างค่ะผู้ใดที่ว่ามีปัญหาเรื่องสิวหรือว่าผิวติดสารหรือว่าต้องการพักผิวหนาต้องมีวิธีการมีวิธีการดูแลผิวหนาของจังใดเนาะค่ะเนาะสาวแกนยินดีให้คำปรึกษาเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นบอกเลยว่าสาวแกนเนี่ยเป็นคนที่ทั้งกินทั้งฉีดสเตียรอยด์นะคะผิวหนาติดสารก็คือแบบว่ามีปัญหาเรื่องสิวมาตลอดเลยสิ่งเดียวที่สาวแกนใส่ก็คือใช้ความอดทนในการดูแลรักษาตัวเองมีตอนที่เขาเป็นสิวอยู่เนี่ยก็จะมีหลายคนนะคะที่เป็นห่วงเฮาหรอกอะแบบว่าพิทนใส่เห็นหนังคือพอเห็นเศร้าสักทีนะคะคือเฮาเนี่ยทั้งกินทั้งฉีดสเตียรอยด์มันก็เลยแบบว่าถึงระบบภายในของร่างกายเขาพร้อมนะคะผิวกายผิวหนาแพ้ง่ายแห้งค่ะพี่น้องเซนซิทีฟแห้งนะคะเนาะถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องผิวติดสารคือการกัดทักมาปรึกษาก่อนใดค่ะเมื่อนี้สังเกตกับซิล่าไปแล้วเนาะทางทางขอความใดทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหรือว่าที่ไลน์แอดก็ได้เนาะไลน์ ID @qs0818t นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีแอดด้วย @qs0818t เมื่อนี้ก็ขอจบการความแซ่บใบสำนีก่อนพอกันคลิปหนาค่ะอย่าลืมนะคะเรื่องกินไว้ใจสาวคนแก่นได้สวัสดีค่ะ